น้องแคทรัตนพร ปากการถาไม่ทำให้แฟนๆยกน้ำหนักไทยต้องผิดหวังค่ะคว้ามาได้1เหรียญทอง2เหรียญทองแดงจากการแข่งขันในรุ่น 58 กิโลกรัมหญิงค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับนักยกน้ำหนักของไทยที่จะลงแข่งขันกัน2คนค่ะโดยเฉพาะในรุ่น 63 กิโลกรัมหญิงน้องคนนี้นะคะเพิ่งก้าวขึ้นมาจากเวทีระดับยุวชนมาแข่งขันในระดับเยาวชนเป็นครั้งแรกก็ต้องเป็นกำลังใจให้เยอะๆค่ะส่วนการแข่งขันจะเป็นอย่างไรกลับมาติดตามได้ในช่วงเชียร์สุดใจยกน้ำหนักไทยกับ TNN ค่ะการแข่งขันยกน้ำหนักเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งโลกวันที่ 3 ค่ะทัพนักยกน้ำหนักของไทยกลับมาคึกคักกันอีกครั้งโดยในรุ่น 58 กิโลกรัมหญิงไทยส่งแคทรัตนาพร ปากการถาดีกรีเหรียญทองยุทธโอลิมปิกเมื่อปี 2014 และ1เหรียญทอง1เหรียญเงินเยาวชนโลกรุ่น 53 กิโลกรัมเมื่อปีที่แล้วแม้ว่าปีนี้รัตนาพรจะขยับน้ำหนักขึ้นมาแข่งขันในรุ่น 58 กิโลกรัมแต่ก็ยังทำผลงานเบียดกับจอมพลังจีนและลัตเวียได้อย่างสูสีคว้ามาได้1เหรียญทองจากท่าครีนแอนเจิร์กยกได้ 121 กิโลกรัมเฉือนชนะลัตเวียเพียง 1 กิโลกรัมเท่านั้นส่วนอีก2เหรียญทองแดงได้จากท่าสแนชยกได้ 92 กิโลกรัมและน้ำหนักรวมทำได้ 213 กิโลกรัมส่วนเหรียญทองท่าสแนชเป็นของหยางชุนยางจากจีนทำได้ 100 กิโลกรัมและเหรียญทองในน้ำหนักรวมเป็นของรีเบคก้าโคฮาจากรัสเวียทำได้ 219 กิโลกรัมโดยรัตนาพรที่จะลงแข่งขันในระดับเยาวชนปีนี้เป็นปีสุดท้ายได้ฝากถึงน้องๆให้ตั้งใจซ้อมเพราะความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆส่วนตัวเองก็จะต้องพยายามให้มากขึ้นเช่นกันปล่อยเสียงสำหรับวันที่ 19 มิถุนายนนี้ไทยส่งแข่งขัน2รุ่นมานพจิตรการรุ่น 77 กิโลกรัมชายจะเริ่มแข่งขันเวลา 11 นาฬิกาและรถสุพลสอนแก้วรุ่น 63 กิโลกรัมหญิงเริ่มแข่งขันเวลา 13 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยค่ะ